นักโทษที่มาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับยกเวทีนี้ให้กับแบงค์หน่อยครับเดี๋ยวผมถามนิดนึงนะเร็วดิเหี้ยนายมาคนกินเหล้านะเชื่อแม่ข้างนอกขับรถชนกันแม่งตีกันยิงกันตายนี่กัญชานี่ทำไมขับรถชนกันไม่ตีไม่ยิงกันด้วยแล้วทำยังไงวะลงมาฉุดชนรถกันยับเลยนะลงมาพี่ครับพี่ชนรถผมยับเลยผมไม่โกรธพี่นะผมถามพี่คำเดียวถามว่าในรถพี่มีขนมชั้นไหมครับพี่ไอ้อุ้ยสัตว์ชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับเด็กบ้านซ่าให้อีกไอ้เนี่ยมึงห้าวมากทำไมมึงห้าวมากเดี๋ยวกูลากไปบล็อกไปเย็ดตูดมึงไปเย็ดกางเกงที่ตูดหน้ามึงมีหนวดอย่างนี้นะหน้าอ่อนๆอย่างนี้เดี๋ยวกูจับทำน้องเลยเฮียนี่ลายกูนี่ไม่ได้แลกมากับตูดนะเฮ้ยไม่รู้บ้างโอ้เก่าจริงฟังเพลงดีกว่านะโหนะวันนี้พี่น้องเราปาจีนส่งเสียงดังๆหนึ่งทีแล้วนะครับผมดีใจมากๆถามว่าทำไมวงมึงหุ่นแต่ละคนนักร้องมึง3 คนขี้ยาทั้งนั้นเลยอันนี้แม่คือแนวทางของเราครับพี่ไม่รอหรอกแต่พี่แม่งเล้าใจเลยเย็นลูกนี่น้องชายผมนะออกแขนเลยผู้หญิงนี่ชอบสักด้วยสมัยนี้ชอบสักพวกแมงป่องใต้สะดือผีเสื้อใต้สะดือรู้ป่ะทำไมชอบสักไว้ในนี้ทำไมวะมันใกล้รังไงเข้ารังได้แล้วสังเกตนะสังเกตเลยนะผู้หญิงชอบสักและชอบหันหัวออกเฮ้ยทำไมถึงหันหัวออกอ่ะมันเหม็นไงไอ้เหี้ยตกใจนึกว่าใครกินข้าวต้มปลาอินทรีหึงเลยบอกเลยนะชีวิตอย่างพวกมึงนะไม่ได้มานั่งกินไข่เค็มอย่างพวกเราหรอกใช่ไหมสุดยอดยังไงไข่เค็มอ้าวปะโถโรงเรียนของเราสุดยอดอยู่แล้วเรือนนอนนี่เป็นไงดีๆกูนอนแล้วโถครับบางช่วงคนน้อยแม่ก็นอนสบายนอนแค่ผืนเดียวบางช่วงแม่ช่วงน้ำท่วมนี่ลำบากชิบหายเลยเป็นไงโอ้ยคนที่เข้ามาเยอะๆนอนสลับฟันปลากันเหงื่อแตกโซ่เลยไม่พอร้อนๆหน่อยไอ้พวกนอนใต้พัดลมสบายไปไอ้พวกนอนใต้กอแม่งโอ้ยเหงื่อโซ่ได้ยังไปออกไอ้บอสไอ้มานี่น้องชายครับผมหน้าอ่อนหน้าอ่อนนะน้องชายนะใครรับเป็นน้องไหมฮะมีใครฮะน้องชายพร้อมยังอ่ะมาขอมือเด็กปาจีนหน่อยขอมือหน่อยวัยรุ่นส่งเสียงดังๆหนึ่งที
ข้างนอกตอนนี้ในนี้ตอนนี้ข้างนอกใครไม่มีแฟนยังโสดอยู่ขอดูมือหน่อยใครรักครอบครัวขอดูมือหน่อยโอ้ยังอยากให้งานนี้ไปต่อเรื่อยๆปรบมือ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 วัยรุ่นชายปรบมือ ขอพลังจากชาวบ้านที่เราด้วยตัวฉันนั้นที่ต้องการให้เธอดูทรงแบบนี้นะไอ้วุ้นเชื่อไหม ทำไม พ่อบ้านแน่นอนเนี่ยพ่อบ้านใหญ่แน่ มึงรู้ได้ไง ฮะ มึงรู้ได้ไง โอ้มึงดูดิแล้วหนังกระติกเต็มนิ้วเลยแม่คือแม่เฟี้ยวไม่แทนแหวนเว้ยพี่ชายเต้นโชว์หน่อยนะพี่นัทนะบวกไหวไหมเนะไม่ไหว ให้พี่ชายเต้นได้ไหม งั้นดนตรีมาเลยดนตรีไม่ต้องเต้นสดๆคนเดียวเลย เอาโอ้วัยรุ่นปาจีนแม่งเฟี้ยวเลยตาย เดี๋ยว เดี๋ยวมึงดูนี่พ่อบ้านเลย ได้เหรอ เต้นคนเดียวดนตรีไม่ต้องเลยเดี๋ยวผมนับ มา วัน